นี่ทำท่าเหมือนพวกบิวตี้วอล์กเกอร์เลยโชว์ของกินสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุกอินทีวีค่ะวันนี้สงสัยกันนะสิว่าอะไรอยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหมวันนี้นะคะเนื่องจากว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นกับคลิปวิดีโอเค้กบางฟูเฮนของเราก่อนหน้านี้นะคะว่าอยากให้เราทำตัววากาชิอื่นๆนะคะออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะคะว่าวากาชิคืออะไรนะคะวากาชิในภาษาญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันก็คือตัวขนมที่เป็นตัวสไตล์ดั้งเดิมของประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งมันจะใช้ส่วนผสมหลักนี่คือตัวถั่วนะคะต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วขาวถั่วแดงนะคะหรือว่าแม้กระทั่งการทำวุ้นหรือไดฟุกุก็ตามเนี่ยพวกนี้จะเป็นวากาชิทั้งหมดเลยแล้วในวันนี้นะคะเราจะทำตัวชิโรอังก็คือตัวถั่วขาวกวนนั่นเองค่ะแต่ถั่วขาวที่เราจะใช้เนี่ยมันไม่ใช่ถั่วขาวธรรมดานะถั่วขาวตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยตัวยี่ห้อนี้นะคะจริงๆยี่ห้ออื่นก็มีนะแต่ว่าอันนี้เราซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะเฟิร์นยังไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้นะในประเทศไทยเรามีหรือยังนะคะแต่ว่าอันนี้คุณพ่อคุณแม่ของคันโดซังเนี่ยเป็นคนหิ้วมาให้จากประเทศญี่ปุ่นเลยเราก็เลยได้ทำเมนูนี้กันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำตัวถั่วขาวกวนกันเลยเนาะเดี๋ยวเฟิร์นจะเริ่มจากการอธิบายตัวสัดส่วนของวัตถุดิบทั้งหมดที่เราทำตัวถั่วขาวกวนกันนะคะนั่นก็คือถั่วขาวนะคะทั้งหมด500 กรัมนะโดยที่เราจะต้องคัดเมล็ดนะคะเอาแต่เมล็ดดีๆอย่างนี้นะคะเมล็ดต้องเมล็ดใหญ่นะเมล็ดเล็กเฟิร์นยังไม่เคยลองทำนะว่าโอเคหรือเปล่านะแล้วก็ต่อมาด้วยตัวน้ำตาลทรายนะคะนี่นะเราใช้ทั้งหมด450 กรัมนะคะแล้วก็ยังมีตัวของน้ำเปล่านะคะเราจะใช้น้ำเปล่า2 ถ้วยนะคือถ้วยหนึ่งนะคะอันนี้นะฝั่งนี้นะสำหรับล้างนะคะแล้วก็ฝั่งนี้สำหรับแช่ไว้ค้างคืนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตัดถั่วกันก่อนนะเราใช้ทั้งหมด500 กรัมนะคะอันนี้นะเดี๋ยวเราตัดถั่วแล้วเราต้องแยกคัดเมล็ดด้วยนะตัวนี้คือถั่วชนิดนี้เนี่ยคือถ้าไม่สวยมันก็ทำออกมาไม่ได้คุณภาพนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเวลาเขาทำคัดเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยจะมีความสวยงามนะเฮ้ยคนลืมอ่ะปกติเวลามันช่างตวงอ่ะมันต้องโอเคเราก็จะใส่ถั่วลงไปโอเคคราวนี้เรามาคัดตัวเมล็ดถั่วที่เราจะไม่ใช้กันนะเราจะเลือกเฉพาะตัวดีๆนะคะอย่างตัวที่ไม่โอเคเนี่ยคืออย่างนี้นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันอาจจะไม่โฟกัสนะแต่มันจะมีลักษณะแบบเนี่ยมันไม่เต็มเมล็ดเห็นปะเนี่ยมันจะไม่เต็มนะเนี่ยเราเมื่อกี้มีถุงนะเรานี้ใส่เข้ามาเราไม่เอาอันนี้เราไม่เอานะเราก็พยายามคัดเมล็ดออกเอาค่ะหลังจากเราทำการคัดเมล็ดถั่วเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ถั่วที่มีคุณภาพ500 กรัมมาเรียบร้อยแล้วเมล็ดเต่งตึงมากอย่างนี้เลยเราคัดมาประมาณนี้ก็พอ500 กรัมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำการล้างถั่วกันค่ะเราจะทำการล้างเมล็ดถั่วเนี่ย1 รอบก่อนนะก่อนที่จะแช่นะคะโอเคเราก็จะเทตัวเมล็ดถั่วทั้งหมดนะคะลงไปในน้ำนะอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะล้างเป็นจำนวน1 รอบก่อนนะคะเอาละค่ะพอหลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกรองเอาน้ำตัวนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาไปแช่น้ำอีกทีหนึ่งนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำสะอาดอันใหม่ตัวนี้นะคะเทลงไปพอเทน้ำลงไปแล้วนะคะคราวนี้ก็เหลือแค่รอค่ะเราจะทำการพักตัวถั่วตัวนี้เอาไว้1 คืนด้วยกันและเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเริ่มทำกันต่อค่ะเพราะว่าถั่วตัวนี้ต้องพัก1 คืนเนาะหลังจากรอมาประมาณ1 คืนนะคะมีการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เมื่อกี้ขออภัยง่วงนอนมากนิดนึงตอนนี้เราก็ได้ตัวถั่วขาวที่แช่ค้างคืนแล้วลักษณะของเมล็ดถั่วขาวที่แช่ค้างคืนแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูลักษณะของเม็ดที่ได้หลังจากแช่ค้างคืนนะคะไซส์จะเป็นประมาณนี้นะกับฝั่งนี้นี่คือไซส์ก่อนที่มันจะแช่เห็นปะนี่ลักษณะคือมันไม่เหมือนกันอันนี้คือแช่มาแล้วนะคะ1 คืนอันนี้คือยังไม่ได้แช่นะลักษณะไม่เหมือนกันนะเอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำตัวถั่วกวนกันเลยนะคะเอาล่ะหลังจากเราเอาตัวน้ำออกจากถ้วยที่แช่ถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทำการเริ่มต้มนะก็จะเอาตัวถั่วที่เราเอาน้ำออกแล้วนะใส่ไปเลยแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะเราจะใช้เป็นน้ำเปล่าในการต้มเหมือนเดิมเนาะใส่น้ำลงไป
จะเปิดเตานะแล้วก็ต้มมันไปด้วยไฟอ่อนนิดนึงประมาณไฟกลางๆอะค่ะนะโอเคค่ะหลังจากมันเริ่มเดือดแบบนี้นะเราก็จะทำการปิดไฟนะคะแล้วก็จะทำการช้อนตัวฟองทั้งหมดนะออกจากหน้าตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวเมล็ดถั่วนะคะไปน็อกน้ำเย็นก่อนเพื่อจะเอาตัวเนี่ยเปลือกของมันออกไปเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ใส่ลงไปน็อกน้ำเย็นในนี้นะคะลงไปใส่ให้หมดเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาเปลือกนะคะออกนะแกะเปลือกออกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องต้มให้เป็นแม่ทีนึงในระหว่างนี้เราก็จะแกะเปลือกมันออกจริงๆมันจะง่ายขึ้นนะเพราะมันต้มแล้วเนาะเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อถั่วแบบนี้นี่มีลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มอีกรอบหนึ่งกันนะคะไปเลยเอาละเดี๋ยวเราก็จะเทใส่หม้อเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปในคราวนี้เราไม่ต้องใส่มากนะคะเราใส่แค่ให้มันแบบเนี่ยประมาณนี้ประมาณคุมได้ทั้งหมดพอดีประมาณนี้เนาะพอได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะเปิดไฟนะคะต้มต่อด้วยไฟกลางเหมือนเดิมหลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะเวลาน้ำมันงวดเนี่ยเราก็จะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปนะตอนนี้ก็คือถั่วที่เราได้นะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะตอนนี้เราได้แล้วล่ะเดี๋ยวเราปิดไฟนะคะแล้วเดี๋ยวเรายกลงนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการช้อนเอาพวกฟองพวกนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการกรองกันค่ะให้มันเป็นเนื้อละเอียดนะโอเคในระหว่างที่เราจะเทนะคะก็คือเราเตรียมตัวกรองตัวนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ถ้วยนะคะวางลงไปก่อนนะเราก็จะเทใส่ลงไปค่ะใส่ทีละครึ่งนะนี่เหลือไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยขูดต่อเพราะว่าต้องขูดทีละครึ่งนะคะแล้วก็ทำการยีนะเดี๋ยวนะเนี่ยยีมันเพราะว่าตอนนี้เนื้อมันเละแล้วใช่ไหมแล้วก็จะยีมันลงไปข้างในหลังจากที่เรากรองรอบแรกนะคะเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะนี่คือรอบแรกที่เราทำการกรองแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรองอีก1 รอบนะลงในอีกถ้วยหนึ่งนะคะนี่นะเราก็จะเทอันนี้ลงไปเลยเป็นการกรองอีก1 รอบค่ะค่อยๆกรองมันลงไปอีกรอบหนึ่งเนาะนี่พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอบที่2นะคะนี่เราก็จะต้องปาดตรงก้นมันลงไปนะประมาณนี้นะคะส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะเราก็จะใช้ตัวกรองตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือตัวผ้าขาวบางเราจะใช้ผ้าขาวบางคลุมลงไปในตัวกรองตัวนี้อีกทีหนึ่งนะเสร็จแล้วเราก็จะเทตัวนี้ค่ะตัวถั่วที่เราทำการกรองไปแล้ว2 รอบลงไปนี่เทลงไปแบบนี้เลยจ้าพอเทลงไปหมดแล้วนะคราวนี้เราก็จะค่อยๆนะคะห่อมันเข้ามาแบบนี้นะเพื่อที่จะเอาน้ำออกค่ะเอาน้ำออกจากตัวถั่วเนาะให้มันเหลือแต่ตัวเนื้อถั่วนะค่อยๆทำการบีบเอาน้ำออกค่ะเมื่อเราทำการกรองตัวเอาน้ำพวกนี้ออกมาแล้วนะเนื้อของถั่วที่เราได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะเอาละค่ะเราจะเริ่มผัดถั่วกันนะเราจะใส่ตัวถั่วขาวกวนที่เราเตรียมมาไว้ในตอนแรกนะคะลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะหั่นลงไปครึ่งหนึ่งเลยแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแบบหน่อยตรงกลางนิดนึงนะยีมันหน่อยนะคะแป๊บนึงนะคะยีแบบนี้นะพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัวน้ำตาลทรายนะคะ450 กรัมลงไปทั้งหมดเลยค่ะพอใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเปิดไฟร้อนนะคะใช้ความร้อนสูงสุดเลยนะค่อยๆผัดตัว
ตัวถั่วกับตัวน้ำตาลนะให้เข้ากันนะในระหว่างนี้ที่เราผัดนะคะเราก็ต้องผัดไปเรื่อยๆนะคะห้ามหยุดมือนะไม่งั้นตัวถั่วจะไหม้นะคะแล้วเดี๋ยวมันจะรสชาติมันจะไม่อร่อยนะคะพอปริมาณของน้ำตาลมาละลายแล้วประมาณนี้นะเราก็จะใส่ถั่วขาวส่วนที่เหลือของเรานะคะลงไปนะใส่ลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะรีบผัดให้มันเข้ากันนะคะเพราะว่าไฟมันค่อนข้างที่จะร้อนนะเราก็จะผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะโอเคค่ะได้ประมาณนี้นะเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วก็จะผัดต่อเนื่องไปอีกแป๊บหนึ่งนะนี่นะคะนี่ก็คือเนื้อมันที่มันได้ประมาณนี้เนาะมันร้อนนะเนี่ยจับแล้วมันจะไม่ติดมือแบบนี้นะคะนี่คือได้แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะทำการแผ่นะคะแผ่มันให้มันเย็นตัวมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเรารอไว้อย่างนี้สักครู่หนึ่งนะคะรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะโอเคค่ะหลังจากที่เราแผ่ตัวถั่วเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเย็นขึ้นมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะเราก็จะมาทำการพักลงบนถาดรอบหนึ่งนะโดยการที่ค่อยๆตักเขาขึ้นมานะแยกเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะปาดลงไปบนถาดแบบนี้นะฮึบเพื่อเป็นการแยกค่ะไม่ให้เขาร้อนจนเกินไปนะคะนี่แบบนี้แยกไว้ก่อนนะแล้วก็ตักมาใส่ลงไปแยกเขาไว้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ผ้าขาวบางบิดน้ำให้แห้งนะคะคลุมเขาไว้นะแล้วก็รอให้เขาเย็นตัวนะคะในระหว่างนี้เราก็จะรอให้เขาเย็นตัวก่อนเนาะเอาละค่ะหลังจากเรารอให้ตัวถั่วขาวก้นของเราหรือว่าชิโรอังเนี่ยมันเย็นเรียบร้อยแล้วนะเฟิร์นก็เลยจัดเสิร์ฟแล้วนะคะแบบนี้หน้าตาแบบนี้หน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมล่ะอร่อยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะหน้าตาน่ากินไหมนี่ทำท่าเหมือนพวกบิวตี้วอล์กเกอร์เลยโชว์ของกินน่ากินมากเลยเห็นปะคือแบบทำอ่ะมันส่วนผสมมันไม่ยากเนาะแต่แบบว่าวิธีการทำมันใช้เวลานะเดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาชิมบ้างแล้วล่ะค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะเนื้อเนียนมากเลยอ่ะว้าวอร่อยแกดูเป็นคนชมตัวเองนะแต่มันอร่อยจริงๆนะแต่แบบถ้าคนแบบไม่ได้ชอบแบบหวานมากๆแบบหวานนวลแบบกลิ่นถั่วสูตรนี้อร่อยมากค่ะถึงจะใช้เวลาทำนานนิดนึงเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะบอกในเรื่องของการเก็บรักษาตัวถั่วขาวกวนนะสำหรับเพื่อนๆที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะใส่แพ็คแบบนี้แล้วก็มีการห่อแรปไว้นะคะเวลาในการเก็บตัวนี้เนี่ยจะเก็บได้ถ้าแช่ในตู้เย็นธรรมดานะก็อยู่ที่ประมาณ 3-5 วันคือเก็บได้แต่ถ้าอยากให้เก็บนานกว่านั้นนะคะแนะนำให้แช่ช่องฟรีซนะคะและแน่นอนว่าตัวถั่วขาวกวนหรือว่าชิโรอังตัวนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นะมันสามารถเอาไปอัดแอปเป็นเมนูอื่นได้อีกซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เฟิร์นจะเอาเมนูตัวนี้นะคะไปทำเป็นขนมวากาชิตัวอื่นๆให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอการทำอาหารของเรานะคะอย่าลืมกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากพูดคุยหรือมีคำถามอะไรไม่เข้าใจในการทำเมนูอันไหนก็แล้วแต่หรือว่ามีเมนูอยากให้เราทำพิเศษนะพิมพ์มาบอกเราได้เลยนะคะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะมาลองดูกันว่าวากาชิตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวไหนที่มาจากตัวชิโรอังตัวนี้นะแล้วอย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะอร่อยมากๆค่ะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ